นี้นะคะเราจะมารีวิวหนังสือกันค่ะเราอ่านแล้วแบบโอ้โฮว้าวให้แรงบันดาลใจเปิดมุมมองการใช้ชีวิตแนวคิดต่อการทำงานในรูปแบบใหม่ๆให้กับเรามากๆเลยถึงมีไหมถ้าเกิดว่าเราจะได้รู้เคล็ดลับบางอย่างจากผู้ที่แบบสูงวัยจากผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนเนาะว่า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังสือกันค่ะเป็นหนังสือที่เราอ่านแล้วมันช่วยเปิดโลกแล้วก็เปิดมุมมองนะคะแล้วก็ให้แนวคิด mindset ทัศนคติต่างๆที่ดีกับเรามากๆเลยนะคะซึ่งวันนี้เราจะเลือกมาด้วยกันทั้งหมด3เล่มค่ะเป็น3เล่มโปรดของเรานะคะที่เราหยิบมาอ่านบ่อยๆแล้วก็อยากที่จะมาแชร์กับทุกๆคนด้วยค่ะ ค่ะงั้นมาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะเล่มแรกก็คือเล่มนี้ขุมทรัพย์สุดปลายฝันค่ะ The Alchemist ผู้เขียนก็คือ Paulo Coelho นะคะเป็นหนังสือที่อยู่ในหมวดนวนิยายเป็นนวนิยายชีวิตนะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือเล่มที่ไม่หนามากเนาะเพราะว่าสามารถอ่านเหมือนเดียวได้จบสบายๆเลยนะคะซึ่งตอนเราได้หนังสือเล่มนี้มาเราน่าจะได้มาจากร้านหนังสือ แล้วก็ตอนนั้นที่เราไปเนี่ยคือหนังสือเล่มเนี้ยถูกจัดไว้เป็นหนังสือแนะนำหนังสือน่าอ่านอะไรประมาณนี้เราก็เลยซื้อมาอ่านนะคะซึ่งครั้งแรกที่เราอ่านเล่มเนี้ยก็เราอ่านแล้วแบบโอ้โฮว้าวเยอะมากเราอ่านน่าจะเกิน3รอบนะคะสำหรับหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นเล่มที่เอ่อเรารักแหละโอเคงั้นมาพูดถึงเรื่องราวของหนังสือเล่มนี้กันดีกว่านะคะหนังสือเล่มนี้นะคะเป็นเรื่องราวของเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งนะคะที่ เขาเนี่ยได้ตัดสินใจออกเดินทางไปยังพีระมิดที่อยู่หน้าปกนี่เลยนะคะเป็นพีระมิดที่อียิปต์เพื่อที่จะทำตามความฝันของเขาซึ่งตลอดการเดินทางของเด็กหนุ่มเนี่ยก็ได้พบกับอุปสรรคสถานการณ์ที่มันท้าทายต่างๆเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ได้รู้จักตัวเองแล้วก็ค้นพบกับความสุขที่แท้จริงของเขานะคะว่ามันคืออะไรสุดท้ายแล้วเขาก็จะบอกประมาณว่า ไม่ว่าใครอะก็สามารถที่จะเข้าถึงมันได้หากทุกคนเนี่ยเดินตามความฝันแล้วก็พร้อมที่จะฟังเสียงเรียกร้องของตัวเราเองนะคะหนังสือเล่มนี้ก็จะให้พอยต์ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือให้ทำตามความฝัน Follow your dream ค่ะทุกคนเป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้นะคะเน้นย้ำแล้วก็ให้ความสำคัญในการทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ให้เราหันกลับมา ฟังเสียงของตัวเองฟังถึงความสนใจของเราความต้องการของเราแล้วก็เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองแล้วก็เมื่อเราตัดสินใจแล้วเนี่ยก็ให้มุ่งมั่นแล้วก็ยืนหยัดที่จะทำตามสิ่งนั้นนะคะแม้ว่าอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวความท้าทายต่างๆหรือความคาดหวังของสังคมนะคะต่อมาสิ่งที่เราได้เลยก็เหมือนหนังสือเล่มนี้เขามันจะบอกให้จะสอนให้เราเอ่อ รู้จักที่จะสนุกไปกับเส้นทางที่เราเลือกสอนให้เราให้ความสำคัญระหว่างทางมากกว่าเป้าหมายก็คือให้มีความสุขกับปัจจุบันนั่นแหละให้ดื่มด่ำกับมันให้เพลิดเพลินไปกับมันมีประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้ทุกสิ่งที่เจอระหว่างทางซึ่งมันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบเติบโตขึ้นอย่างไม่น่าเชื่ออะไรอย่างงี้นะคะ ก็สิ่งที่เราได้ต่อมาก็คือให้เรารู้จักที่จะเชื่อมโยงกับธรรมชาติหมายถึงให้เราตระหนักว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของส่วนรวมนะการกระทำหรือว่าทางเลือกของเราเนี่ยจะส่งผลกับผู้อื่นหรือไม่ก็จะส่งผลกับโลกโดยรวมนะคะทำให้เราแบบเห็นว่าการใส่ใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแม้ว่าอาจจะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆสัญญาณลางบอกเหตุลางสังหรณ์อะไรอะให้เราเรียนรู้ที่จะเคารพมันแล้วก็ทำตามสัญญาณนั้นๆนะคะแล้วก็นำไปปรับใช้เมื่อต้องตัดสินใจโดยให้มันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของเราที่แท้จริงด้วยนะเออใช่แล้วสิ่งต่อมาที่เราได้จากหนังสือเล่มนี้นะก็คือเหมือนกับให้เราแบบยอมรับการเปลี่ยนแปลงอะ การเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เรายอมรับว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะแล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะนำเราไปสู่การเติบโตได้พบกับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตอะไรอย่างงี้นะสรุปแล้วก็คือหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจแหละแล้วก็ให้เรากล้าที่จะมุ่งมั่นยืนหยัดที่จะทำตามความต้องการของเราอย่างแรงกล้าให้เราแสวงหาเส้นทางทางชีวิตของเราเองแล้วก็ เล่มเนี้ย
ระหว่างการเดินทางของเด็กหนุ่มเด็กเลี้ยงแกะเนี่ยมันสนุกมากๆเลยเราอะไม่อยากสปอยล์เยอะเพราะอยากให้คนที่ไม่เคยอ่านเนี่ยได้ไปลองอ่านเล่มนี้จริงๆนะคะซึ่งเล่มนี้ใช่ Rosé Blackpink อ่านด้วยนะคะเล่มนี้แล้วถ้าใครยังไม่อ่านนะคะไปหามาอ่านเสียแล้วก็รับรองว่าถ้าได้อ่านแล้วจะวางไม่ลงแน่ๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าการเขียนการเล่าเรื่องเนี่ยมันสนุกมากๆแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบสมูท เป็นเรื่องที่สวยงาม เป็นหนังสือที่สวยงามเล่มหนึ่งแล้วว่ามันเหมาะอย่างยิ่งนะกับน้องวัยแบบประถมมัธยมมหาลัยอะไรพวกเนี้ยก็สามารถเอาเล่มนี้มาอ่านได้เลยนะยังไงก็ใครยังไม่เคยอ่านก็ไปหามาอ่านกันค่ะเล่มนี้เล่มที่2กันเลยนะคะที่เราจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือเล่มนี้เลยทำน้อยแต่รวยมากค่ะหนังสือนี่ชื่อหนังสือนี่ขายของมากเลยนะทุกคน The 4 Hour Workweek ค่ะเขียนโดย Timothy Ferriss หรือว่า Tim Ferriss นั่นเองนะคะเป็นหนังสือหมวดพัฒนาตนเองนะคะก็ค่อนข้างหนาเลยแหละเล่มนี้แล้วก็โคตรอีกเยอะมากเลยเล่มนี้คือเราชอบ How to เราชอบเทคนิคต่างๆของหนังสือเล่มนี้มากนะเราน่าจะได้เล่มนี้มาโดนป้ายยามาจากพอดแคสต์อะไรนะ The Literary Podcast ใช่เราชอบสโลแกนของพอดแคสต์นี้มาก Reading is sexy อะไรประมาณนั้นคือโดนป้ายยามาเต็มๆสำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่มาจากไลฟ์สไตล์ของผู้เขียนนะคะหรือว่าทิมโดยเริ่มจากที่ทิมเนี่ยเขาจะแบบรู้สึกสิ้นหวังกับชีวิตตั้งแต่กับชีวิตการทำงานตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นซึ่งเขาเห็นว่ามันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเขาแล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มแบบตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องเก็บเงินตรงนี้เยอะๆนะเพื่อที่จะทำสิ่งที่ต้องการภายในวัยเกษียณหรือว่าซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นน่ะเขาอาจจะแบบไม่มีแรงทำมันแล้วก็ได้แล้วก็ไม่อยากทำมันแล้วทำไมเขาถึงไม่ได้ใช้ชีวิตในตอนนี้เลยอะไรอย่างงี้อย่างเช่นการไปเที่ยวรอบโลกของเขาการทำกิจกรรมต่างๆที่เขาชอบและคำถามนี้เองนะคะก็เลยนำมาสู่การค้นพบวิธีการทำงานแนวใหม่แบบใหม่ดีกว่านะคะที่แตกต่างไปจากเดิม แต่ก็ยังใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อยู่นั่นก็คือการมีอิสรภาพทางการเงินมีเวลาบวกกับการไปไหนได้ทุกที่ซึ่งทิมเขาเรียกสิ่งนี้ว่าการเป็นเศรษฐีแนวใหม่ค่ะโดยเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น4ส่วนหลักๆแหละที่นำเสนอแนวคิดแล้วก็มุมมองวิธีการออกแบบไลฟ์สไตล์ที่มีชีวิตที่อิสระแล้วก็เติมเต็มสิ่งที่ต้องการในชีวิตตามแบบฉบับของ Tim Ferriss นะคะ โอเคงั้นเรามาดูส่วนแรกกันเลยส่วนแรกนะคะทีมเขาบอกว่าให้เราเนี่ย definition ใหม่ก็คือให้เราเนี่ยตั้งนิยามใหม่ตั้งกฎเกณฑ์ใหม่ซะตั้งเป้าหมายใหม่ซะแล้วก็ถามคำถามที่มันเข้าท่ากว่าเดิมไม่ใช่คำถามที่ว่าฉันต้องการอะไรเป้าหมายของฉันคืออะไรทีมเขาบอกว่าให้ถามแบบนี้ให้ถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันตื่นเต้นต่างหากล่ะนี่น่าจะเป็นคำถามที่มันฟังดูเข้าท่ากว่านะอะไรอย่างงี้ ส่วนที่2นะคะก็คือให้เราเนี่ยกำจัดสิ่งที่ไม่สำคัญออกไปโดยการลำดับความสำคัญซึ่งทีมเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยทำงานให้มันแบบฉลาดขึ้นแล้วก็ให้พุ่งเป้าไปกับสิ่งที่มันสำคัญจริงๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญทีมก็เลยแนะนำกฎ2กฎนี้ค่ะกฎข้อแรกนะคะก็คือกฎของ Pareto กฎ80-20ค่ะโดยให้เราเนี่ยไปดูส่วนถ่วงของ Pareto นะคะ Plato ก็พบว่า 80%ของสวนถั่วนะคะก็มาจากเมล็ดเพียง20%ดังนั้นเราเองก็ต้องหา 20%ของเราให้เจอโดยยังไงโดยการลำดับความสำคัญแล้วก็ให้เวลากับสิ่งนั้นนะคะข้อต่อมาก็คือกฎของ Parkinson กฎของ Parkinson บอกว่าให้เราทำการกำหนด deadline งานนั้นเสียซึ่งงานชิ้นหนึ่งจะกลายเป็นงานที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความสำคัญเมื่อเราเอาไปเชื่อมโยงกับเวลาใช่ไหมเวลาที่เราสามารถจะทำงานนั้นให้เสร็จขึ้นได้ซึ่งเหมือนมันจะเป็นแบบเวทมนต์ของ deadline ที่กระชั้นชิดเข้ามาดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คืองานที่สำคัญบวกกับการกำหนด deadline เพื่อที่จะทำงานของเราเนี่ยให้มันแบบประหยัดเวลาแล้วก็มีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะส่วนที่3เนาะมาถึงส่วนที่3กันแล้วก็คือการสร้างระบบทำงานอัตโนมัติก็คือสร้างระบบการทำงานของคุณขึ้นมาหมายถึงทีมเขาแนะนำว่าให้เราเนี่ยไปใช้วิธีจ้างงานจากภายนอกเสีย งานที่เราจะจ้างเนี่ยต้องเป็นงานที่แบบมันสิ้นเปลืองเวลาแล้วก็มีรูปแบบมีความชัดเจนอยู่แล้วก็คือไปหาใครก็ได้ไปหาใครมาทำแทนมันเสีย
เป้าหมายก็คือเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีสภาพทางด้านเวลาแล้วก็ยังมีรายได้อยู่อีกด้วยนั่นเองค่ะส่วนที่4ก็คือเขาแนะนำให้หายตัวไปเลยปฏิบัติการหายตัวนะคะเพื่อที่จะให้เวลากับตัวเองแล้วก็สร้างความสงบให้ตัวเองไปทำสมาธิไปเข้าคอร์สโยคะไปตามหลักพุทธของเราก็แบบปฏิบัติธรรมวิปัสสนาอะไรอย่างงี้แล้วก็ให้เราวางแผนชิมลางการเกษียณขนาดย่อมๆก็หมายถึงแบบหาเวลาพักผ่อนเสียรีเซ็ตตัวเองนะคะหลังจากนั้นก็กลับมาทบทวนตัวเองแล้วก็วางแผนความต้องการความฝันของเราใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยทีมเขาแนะนำให้ลองใช้คำถามเหล่านี้ถามตัวเองนะว่าคุณเก่งเรื่องอะไรคุณสามารถทำอะไรได้ดีที่สุดอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขอะไรที่ทำให้คุณตื่นเต้นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบประสบความสำเร็จแล้วก็รู้สึกดีกับตัวเอง อะไรที่เรารู้สึกภาคภูมิใจเมื่อเราทำมันเสร็จอะแล้วก็เรายังสามารถทำมันซ้ำได้อีกหรือไม่ก็แบบอยากพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกแล้วก็สุดท้ายก็คืออะไรที่ทำให้เราอยากที่จะแบ่งปันหรือว่ามีประสบการณ์ร่วมกับผู้อื่นอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งในแต่ละบทของหนังสือเล่มนี้นะก็จะแบบมีคำถามให้เราถามตอบแล้วก็มีวิธีการปฏิบัติ How to ให้เราว่าต้องปฏิบัติยังไงมีแบบฝึกให้เราได้ลองทำแล้วก็มีการแบ่งปันประสบการณ์ตัวอย่างจากเรื่องเล่าของคนที่เขาได้นำเอาเทคนิคจากหนังสือเล่มนี้ไปใช้แล้วมันได้ผลมาแล้วนะคะโดยรวมแล้วนะคะเรามองว่าหนังสือเล่มนี้ก็ได้เปิดมุมมองการใช้ชีวิตแนวคิดต่อการทำงานในรูปแบบใหม่ๆให้กับเรามากๆเลยถึงแม้ว่าการทำงานตามแบบของ Tim Ferriss ของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคนเนาะที่สามารถที่จะทำงานได้แค่4ชั่วโมงต่อสัปดาห์แต่หนังสือเล่มนี้ถ้าเราได้เอาแนวคิดเอาวิธีเอาเทคนิคไปปรับใช้ให้เข้ากับสถานการณ์ของตัวเราเองเนี่ยซึ่งมันก็ได้ทำให้ช่วยกระตุ้นให้เราได้กลับมาถามคำถามแล้วก็ทบทวนสำรวจถึงเป้าหมายของชีวิตแล้วก็การทำงานของเราเพื่อให้มันแบบเติมเต็มมากขึ้นประสบความสำเร็จในรูปแบบของเราและสุดท้ายสิ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือหนังสือเล่มนี้การเขียนของ Tim Ferriss เขานะคะเป็น How to ที่อ่านง่ายสนุกนะคะแล้วก็มีมุกตลกๆให้เราแบบหลุดขำมาตลอดเลยยังไงก็ไปหาอ่านกันดูนะคะเป็น How to ที่สนุกมากค่ะ ต่อไปเล่มที่3ค่ะเป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะคะความลับ5ข้อที่คุณต้องค้นพบก่อนตาย The Five Secrets You Must Discover Before You Die นะคะโดยดรจอห์นไอโซค่ะซึ่งเล่มนี้เราโดนป้ายยามาจากหมากวารินค่ะเป็นเล่มโปรดของหมากวารินนะคะแล้วมันก็กลายมาเป็นเล่มโปรดของเขาในที่สุดด้วยซึ่งหนังสือเล่มนี้เนาะก็เป็นหนังสือที่ทำให้เราได้กลับมานึกถึงกับความจริงที่ว่าสักวันหนึ่งเราทุกคนก็ล้วนต้องตายฉะนั้นแล้วเราก็มีเวลาจำกัดในชีวิตอะแต่ว่ามันจะดีไหมถ้าเกิดว่าเราจะได้รู้เคล็ดลับบางอย่างจากผู้ที่แบบสูงวัยจากผู้ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนเราว่าเราควรที่จะใช้ชีวิตยังไงให้มันคุ้มค่าแล้วก็มีความหมายอะไรคือเคล็ดลับของการมีชีวิตที่ดีแล้วก็จากโลกนี้ไปอย่างมีความสุขเรามาพูดถึงที่มาที่ไปกันก่อนดีกว่า ผู้เขียนนะคะได้มีเวลาอยู่ใกล้ชิดกับคนใกล้ตายนะคะแล้วก็พบว่าคนเรานั้นมีการตายที่แตกต่างกันมากเลยนะบางคนเนี่ยตายไปพร้อมกับความสุขอิ่มเอมใจแล้วก็มีเรื่องที่แบบเสียใจเพียงไม่กี่เรื่องแต่ในที่บางคนเนี่ยตายอย่างมีความทุกข์เศร้าเสียใจที่ไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการนะคะผู้เขียนเขาก็เลยสงสัยแล้วก็ต้องการที่จะค้นหาว่าเอ๊ะอะไรนะที่มันทำให้คน2กลุ่มเนี้ยมีความแตกต่างกันมากโดยดรไอโซนะคะเขาก็เลยเอ่อ ทำพรอเจกต์หนึ่งขึ้นมาโดยการออกไปสัมภาษณ์คนมากกว่า200คนที่แบบผ่านโลกมาระยะหนึ่งที่อยู่ในช่วงอายุ59ถึง105ปีนะคะอยู่ในแถวอเมริกาเหนือแต่ก็ยังมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมแล้วก็อาชีพอยู่เนาะที่สามารถที่จะแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แง่มุมต่างๆของเราที่สามารถให้บทเรียนแก่เราได้โดยผู้สูงอายุเหล่านี้นะคะได้ถ่ายทอดสิ่งที่พวกเขาเรียนรู้หรือว่าสิ่งที่พวกเขาแบบ อยากจะบอกกับเราเกี่ยวกับการใช้ชีวิตโดยผู้เขียนนะคะเขาก็ได้นำเสนอผ่านแนวคิด5ข้อเราเรียกว่าแนวคิดแล้วกันเนาะแนวคิด5ข้อซึ่งแนวคิดแต่ละข้อเนี่ยก็ได้บอกเล่าถึงเรื่องราวที่น่าสนใจจากชีวิตจริงนะคะพร้อมทั้งยังมีแบบกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆแบบฝึกที่ทำให้เรากลับมาตอบคำถามช่วยกระตุ้นความคิดของเรามากขึ้นแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ย
ได้เชื่อมโยงกับความคิดเหล่านี้แล้วก็นำไปปรับใช้กับตัวเองนะคะงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าแนวคิดที่ว่าเนี่ยเป็นแนวคิดเรื่องอะไรบ้างนะคะก็คือ1เลยบอกให้เราเนี่ยซื่อสัตย์กับตัวเองค่ะซึ่งมีคำแนะนำของผู้สูงอายุนะคะเขาบอกว่าเมื่อหมดวัยแล้วเนี่ยให้เราลองแบบกลับมาทบทวนตัวเองว่าวันของเราเนี่ยจบไปอย่างไร เฮ้ยวันนี้มันเหนื่อยแต่คุ้มหรือเปล่าก็คือหมายถึงเหนื่อยแล้วเราแฮปปีเราพอใจอะวันนี้เราใช้ชีวิตกับสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริงๆหรือ2วันนี้แม่งเหนื่อยเปล่าอะก็คือแบบเหนื่อยแล้วยังรู้สึกแย่อีกอะดูเหมือนว่ามันจะโอเคนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ซื่อตรงกับตัวเองอะซึ่งแนวคิดเหล่านี้นะคะมันก็ทำให้เรากลับมาทบทวนเพื่อทำในสิ่งที่มันมีความสำคัญกับเราจริงๆดูแนวคิดข้อต่อไปกันเลยแนวคิดข้อที่2ก็คืออย่าปล่อยให้เสียดายค่ะก็คือต้องกล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้นกล้าที่จะลองทำมากขึ้นด้วยการเปิดรับโอกาสต่างๆที่เข้ามาแล้วก็เผชิญหน้ากับมันนะคะโดยมีคำแนะนำหนึ่งของ Margaret นะคะเธอเล่าว่าเวลาที่จะใช้ชีวิตในมุมมองของหญิงชราที่นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตรงระเบียงบ้านโดยบอกว่า เมื่อเธอต้องตัดสินใจนะเธอจะนึกภาพว่าหากตัวเองเนี่ยเป็นหญิงชราที่กำลังนั่งนึกถึงอดีตที่ผ่านมาอยู่บนเก้าอี้โยกที่ลำเลียงเนี่ยเธอจะขอให้หญิงชราคนเนี้ยแนะเส้นทางให้เธอว่าควรเดินไปทางไหนว่าจะทำอะไรอยากทำที่จะให้ตัวเองเนี่ยเลือกที่จะทำอะไรนะคะซึ่งคนเรานั้นเนี่ยมักจะเสียดายในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำมากกว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเนาะดังนั้นเราก็ต้องกล้าที่จะเสี่ยงให้มากขึ้น นี่ก็คือแนวคิดของข้อนี้นี่เองค่ะ ส่วนต่อไปแนวคิดข้อที่3ค่ะก็คือใช้ชีวิตด้วยความรักใช้ชีวิตด้วยความรักในที่นี้ก็คือให้เราเลือกที่จะรักเลือกที่จะรักตัวเองเลือกที่จะรักตัวเองยังไงก็คือให้เราใส่ใจกับสิ่งที่เราป้อนให้กับตัวเองอย่างเช่นวันนี้เรากินอะไรวันนี้เราทำอะไรวันนี้เราคิดอะไรซึ่งความคิดอะมันก็เป็นเหมือนคาถาสะกดใช่ไหมซึ่งความคิดมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่ มีสุภาษิตหนึ่งที่แบบพูดได้ถึงเกี่ยวกับความคิดได้ดีมากๆเลยเขาบอกว่าจงระวังความคิดเพราะมันจะกลายเป็นคำพูดจงระวังคำพูดเพราะมันจะกลายเป็นการกระทำจงระวังการกระทำเพราะมันจะกลายเป็นนิสัยจงระวังนิสัยเพราะมันจะกลายเป็นชะตากรรมของชีวิตในที่สุดอืม ก็ให้แง่คิดดีมากๆเลยนะแล้วนอกจากนี้เราเขาก็ยังแนะนำว่าเราจะต้องเลือกที่จะแบบกับผู้ใกล้ชิดครอบครัวของเรานะคะซึ่งจากการสัมภาษณ์เนี่ยผู้เขียนหรือว่าดรไอโซเนี่ยเขาก็พบว่าร้อยทั้งร้อยเลยมักจะตอบว่าความสุขที่แท้จริงของเขาแล้วจริงๆมันก็คือคู่สมรสบุตรหลานบิดามารดาแล้วก็มิตรสหายนะคะสุดท้ายก็คือเลือกที่จะปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยความรักก็คือให้เราเนี่ยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันกับผู้อื่นนั่นเองค่ะ โอเคต่อไปข้อต่อไปเนาะให้เลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันก็คือเมื่อเขาบอกว่าไอเดียนี้ก็คือแนวคิดนี้ก็เหมือนประมาณว่าเมื่อเราอยู่กับปัจจุบันแล้วเนี่ยเราก็จะพบความสุขอยู่เสมอซึ่งเราชอบเรื่องเล่าเรื่องนี้มากเป็นเรื่องเล่าของผู้เขียนที่เขาพบเจอมาเองนะคะคือการเดินขึ้นเขากับหมาของเขาเพื่อเดินออกกำลังกายนั่นแหละ ผู้เขียนเขาก็ได้เล็งเห็นถึงเรื่องนี้ก็คือการอยู่กับปัจจุบันก็คือเขาสังเกตว่าหมาของเขาเนี่ยมันมีความสุขมากเลยเนาะเวลาเดินขึ้นเขาอะซึ่งมันดูแบบแฮปปีมากกว่าเขาเยอะเลยซึ่งเขาเนี่ยเกณฑ์ที่จะต้องการที่จะทำตามเป้าหมายก็คือเพื่อออกกำลังกายแล้วก็ขึ้นบนยอดเขาแล้วก็ลงมาใช่ไหมแต่เขาเห็นว่าหมาของเขาเนี่ยมันสนุกสุดขีดเลยกับการเดินขึ้นเขาอะเพราะว่าระหว่างทางเวลามันเจอหมาตัวอื่นเนี่ยมันจะหยุดเห่าทักทาย หรือเวลามันเห็นอะไรที่แบบน่าสนใจอะมันก็จะแวะสำรวจแล้วก็ใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเดินขึ้นเขาเนี่ยไปกับการแวะดมดอกไม้ข้างทางอะไรอย่างงี้ขณะที่ผู้เขียนเองอะก็แค่เพียงต้องการจะมุ่งตะลุยให้มันผ่านพ้นไปแล้วก็พร้อมกับอ้อนวอนหมาของมันว่าเฮ้ยเร็วเข้าสิไปได้แล้วเราต้องไปให้ถึงยอดเขานะอะไรอย่างงี้เห็นเหรอหมาของนี่มันใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันอะเขาก็เลยแบบบอกกับตัวเองว่าโอเค งั้นเดี๋ยวต่อไปอะเขาจะลองเดินในรูปแบบเดียวกับหมาบ้างนะคะแล้วตั้งแต่นั้นเขาก็ลองแบบเวลาเจอเพื่อนระหว่างทางเพื่อนร่วมทางอะไรเงี้ยเขาก็จะอาจจะแวะพูดคุยกับเพื่อนแวะถามสารทุกข์สุขดิบกันแล้วก็เวลาเห็นทิวทัศน์อะไรเงี้ยเขาอาจจะแวะดื่มด่ำซึมซับไปกับมันให้เต็มที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเวลาเดียวที่เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะทำอะไรให้เกิดขึ้นดังนั้นปล่อยวางความเสียใจจากอดีต หรือว่าความกังวลจากอนาคตเสียให้เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็
สนุกไปกับมันนั่นเองค่ะนี่คือแนวคิดของข้อนี้แล้วก็แนวคิดข้อต่อไปก็คือเขาบอกว่าให้เรารู้จักให้มากกว่ารับก็คือให้คืนมากขึ้นแสดงความเมตตาความเอื้ออาทรต่อกันนะคะจอห์นนักฟิสิกส์วัย71ปีนะคะเขาเชื่อว่าทุกสิ่งล้วนโยงใยเข้าด้วยกันนะคะและคุณจะเอาอะไรไปไม่ได้เลยแต่คุณน่ะทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังได้ แล้วก็คนหนึ่งบอกว่าสิ่งที่ได้เปลี่ยนเขาไปมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือกฎทองซึ่งเป็นแนวคิดง่ายๆเกี่ยวกับจงปฏิบัติต่อผู้อื่นเช่นเดียวกับที่เราอยากได้รับการปฏิบัตินะคะซึ่งการสัมภาษณ์ผู้สูงอายุเนี่ยก็พบว่าคนที่มีความสุขที่สุดเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วก็ค้นพบว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญกับเขาจริงๆนะคะแล้วก็จากนั้นก็มุ่งความสนใจไปยังสิ่งนั้นแล้วก็ทิ้ง บางอย่างไว้ให้กับคนข้างหลังนั่นเองค่ะถ้าความลับหรือว่า5แนวคิดที่เขาพูดไว้นะแล้วก็นอกจากนี้หนังสือเล่มนี้ก็จะพูดถึงเรื่องแบบให้เราเตรียมตัวตายให้ดีทอมในวัย64ปีนะคะเขาบอกว่าความตายไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติเนาะเป็นกระบวนการใช้ชีวิตส่วนหนึ่งแล้วก็ในบั้นปลายแล้วอะสิ่งที่เรากลัวที่สุดอะคือกลัวมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังติดค้างอยู่เพราะว่าไม่ได้ทำสิ่งที่เราเกิดมาเพื่อที่จะทำมันน่ะความตายก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตดังนั้นการที่เราจะยอมรับความตายให้ได้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าเราได้ใช้ชีวิตนั้นแล้วหรือเปล่าและทุกอย่างค่ะไม่สายเกินไปเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือเมื่อ20ปีที่แล้วแต่เวลาดีที่สุดครั้งที่2มันก็คือวันนี้ค่ะและตอนนี้ก็ยังไม่สายเกินไปอย่ายอมแพ้กับตัวเองแล้วก็เลิกตัดสินกับชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็หันมาใส่ใจกับชีวิตที่มีอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ปลูกต้นไม้ในวันนี้กันค่ะอืมนี่คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ได้พูดไว้เนาะมันก็ได้เตือนให้เราเนี่ยกลับมาแบบถึงสิ่งที่เราคิดว่าทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเพราะมันเป็นอะไรที่แบบเราก็ได้ยินกันมานานเนาะมันเป็นอะไรที่พื้นฐานมากเลยแต่มันอาจจะแบบ เลอะเลือนหายไปท่ามกลางแบบความสับสนวุ่นวายของชีวิตเราอะแต่หนังสือเล่มนี้ก็ได้ให้แนวคิดเราแล้วก็กลับมานึกถึงที่จะรู้จักที่จะเก็บเกี่ยวความสุขจากชีวิตใช้ชีวิตด้วยความรักมากขึ้นแล้วก็ให้แน่ใจกับตัวเองนะเว้ยจะไม่ปล่อยให้ตัวเองต้องเสียดายให้แบบรู้จักที่จะซื่อสัตย์กับตัวเองจริงๆแล้วก็ให้รู้ว่าเราก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของอะไรบางอย่างได้นะด้วยการให้และสุดท้ายนี้สิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกก็คือ เราทุกคนมีเวลาจำกัดและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องค้นพบให้ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริงแล้วก็ลองไปทำมันกันค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวเล่มโปรดของเรานะคะก็3เล่มนี้สำหรับการรีวิวเล่มโปรดของเราก็ประมาณนี้แหละค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะแล้วก็เราอะเป็นคนหนึ่งนะที่แบบชอบอ่านหนังสือมากๆเลยสำหรับใครที่มีหนังสือดีๆหรือว่ามีเล่มโปรดของเพื่อนๆอยากจะมาแชร์กับเราอะคอมเมนต์บอกเราไว้ข้างล่างได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตามหาอ่านบ้างยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาดูกันยังไงไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย